กี่บาทคะ7 ปีค่ะคุณพรีเซนเตอร์สาวคนเก่งดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆน่ารักสุดๆเลยนะคะ วันนี้ได้รับมาดามฟินนะคะมากลองใหญ่เลยค่ะคุณดาราสาวแอบิเกลก็เลยเอามาแจกพี่ๆที่บ้านนะคะทุกคนค่ะน่าจะหอมกันทั้งบ้านเลยล่ะค่ะคราวนี้กี่บาทคะ7 ปีค่ะปิดร้านเกลปิดร้านแบ่งไงไม่ต้องไหว้น้องขอบคุณค่ะเอาไปเรียกช้าแป๊บนึงช้าแป๊บกี่บาทคะ7 ปีค่ะปิดร้านเกลปิดร้าน